นะคะเราอยู่ที่อำเภอวานอนนะคะวันนี้เรามีปล่อยรถนิสสันนาวาร่า1คันนะคะคันนี้เป็นสีดำสวยๆเลยเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นะคะว่าคุณพ่อนะคะประกอบอาชีพอะไรอยู่นะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อชื่ออย่างคะชื่อบุญชัยครับบุญชัยมิกสิงชื่อเล่นชื่อว่าอย่างคะชื่อชัยนะครับค่ะเอกสารในการออกรถมีอย่างไรคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสมุดเล่มเขียวครับอ๋อค่ะอันนี้ใช้เวลาในการตัดสินใจโดนอยู่ป่ะคะหลายมืออยู่นะครับ อันนี้ไปเบิ้งเองอยู่ร้านบอกคะหรือว่าออนไลน์ก็ได้รับรถคันนี้ไปก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะร่ำรวยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ